จังหวัดปทุมธานี เดิมสะกดว่าปทุมธานี เป็นจังหวัดหนึ่งที่อยู่ในภาคกลางของประเทศไทย เป็นหนึ่งใน5จังหวัดในเจ้าพระยา ทางทิศเหนือของกรุงเทพมหานคร เทศบาลที่ตั้งศาลากลางจังหวัดคือ เทศบาลเมืองปทุมธานี แต่เทศบาลที่มีประชากรมากที่สุดในจังหวัดคือ เทศบาลนครรังสิต ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอธัญบุรี ต้นไม้ประจำจังหวัด ต้นทองหลางลาย ดอกไม้ประจำจังหวัด ดอกบัวหลวง สัตว์น้ำประจำจังหวัด ปลาบู่ทราย ตราประจำจังหวัด รูปบัวหลวง และช่อรวงข้าวชูเหนือน้ำ คำขวัญประจำจังหวัด ถิ่นบัวหลวง เมืองรวงข้าว เชื้อชาวมอญ นครธรรมะ พระตำหนักรวมใจ สดใสเจ้าพระยา ก้าวหน้าอุตสาหกรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดคนปัจจุบัน นายพินิจบุญเลิศ รับตำแหน่งเมื่อปี 2560 พื้นที่ 1,525.856 ตารางกิโลเมตร ประชากรปัจจุบัน 1,129,115 คน อ้างอิงจากเมื่อปี 2560 นับเป็นจังหวัดที่มีประชากรมากที่สุดเป็นอันดับที่ 19 ของประเทศไทย ตัวอย่างสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญในจังหวัดปทุมธานี Dream World ตั้งอยู่ที่ 62 หมู่ที่ 1 ถนนรังสิต องครักษ์ ตำบลบึงยี่โถ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี เปิดทุกวัน เวลา 10 โมงถึง 5 โมงเย็น ยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์ที่จะปิดเวลา 1 ทุ่ม Dream World เป็นสวนสนุกและสวนสัตว์ในประเทศไทย เปิดให้บริการครั้งแรกเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน พ. ศ. 2536 ตั้งอยู่ที่กิโลเมตรที่ 7 เส้นทางสายรังสิต นครนายก บริเวณคลอง 3 มีเนื้อที่ประมาณ 160 ไร่ ตำบลบึงยี่โถ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี มีสถานที่พักผ่อน และบริเวณที่ให้ความบันเทิงมากมาย เช่น Dream World Plaza Dream Garden Fantasyland และ Adventureland นอกจากนี้ยังมีขบวนพาเหรดนานาชาติ รถไฟเหาะตีลังกา หนูรมกต ซุปเปอร์สแปลช ทอร์นาโด แกรนด์แคนยอน และอื่นอีกมากมาย พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ตั้งอยู่ที่ถนนเลียบคลอง 5 ตำบลคลอง 5 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี เปิดทุกวัน ยกเว้นวันจันทร์ เวลาทำการ เปิด 9 โมงครึ่ง ถึง 4 โมงเย็น ยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์ที่จะเปิด 9 โมงครึ่ง ปิด 5 โมงเย็น วัดพระธรรมกาย อยู่ตำบลคลอง 2 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี เปิดทุกวัน วัดพระธรรมกาย เป็นวัดในสังกัดมหานิกาย ก่อตั้งเมื่อ 20 กุมภาพันธ์ 2513 ตั้งอยู่ณ ตำบลคลอง 3 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี วัดพระธรรมกายเป็นที่เคลือบแคลงสงสัยของประชาชน และเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในสื่อมวลชนอย่างต่อเนื่อง แต่อย่างไรก็ตาม วัดพระธรรมกายก็มีมหาเจดีย์ที่ยิ่งใหญ่อลังการสวยงาม เหมาะแก่การเข้าไปกราบไหว้นมัสการและพักผ่อนหย่อนใจเป็นยิ่งนัก วัดป่าคลอง 11 อยู่ที่ตำบลบึงกา 3 อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี เปิดทุกวัน โดยวัดป่าคลอง 11 มีรูปปั้นพญานาคขนาดใหญ่ที่ถือเป็นเอกลักษณ์ของวัดนี้ และได้กราบไหว้องค์ปู่ศรีสุโธและองค์ย่าศรีปทุมมา วัดโบสถ์ตั้งอยู่ที่ตำบลบางกระบือ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี เปิดทุกวัน สามารถเข้ากราบไหว้เยี่ยมชมหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ และพระพุทธโสธรหรือหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่อีกด้วย